โอเคครับมาครับน้องมาต่อกันครับติวโอเน็ตเรื่องแม่เหล็กครับเรื่องแม่เหล็กเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เนื้อหาไม่เยอะเลยในโอเน็ตแล้วก็ถ้าเราเข้าใจเนี่ยก็หมายความว่าเราเก็บได้ง่ายมากคนเนื้อหาไม่เยอะใช้เวลาอ่านไม่เยอะเลยเข้าใจได้ไม่ยากด้วยทำให้เราเก็บได้ง่ายมาดูหัวข้อที่ออกสอบกันครับในโอเน็ตของเรื่องแม่เหล็กมันจะมีอยู่4หัวข้อหลักๆที่ออกสอบอันแรกคือขั้วแม่เหล็กครับเรื่องขั้วแม่เหล็กอันที่2คือสนามแม่เหล็กโลกและก็เข็มทิศอันที่3คือเส้นแรงแม่เหล็กและก็สนามแม่เหล็กครับอันที่4และอันนี้มันออกบ่อยที่สุดพี่ก็เลยทำตัวแดงมาให้เลยก็คือแรงที่กระทำมันประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กตัวนี้ออกเยอะมากที่สุดมากแทบทุกปีเลยครับทุกปีถ้าออกเรื่องแม่เหล็กมันก็ต้องออกเรื่องนี้ครับแรงที่กระทำมันประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กก่อนที่เราจะไปหัวข้อที่4ซึ่งออกเยอะสุดเนี่ยเราค่อยๆเรียนไปทีหัวข้อก่อนมาดูหัวข้อที่1กันก่อนครับเรื่องขั้วแม่เหล็กขั้วแม่เหล็กคืออะไรขั้วแม่เหล็กคือส่วนของแม่เหล็กที่สามารถแสดงอำนาจแม่เหล็กได้สูงที่สุดครับถ้าเกิดเราแม่เหล็กแท่งแม่เหล็กมานะครับแล้วเอากระดาษวางทับไว้เสร็จแล้วเอาผงตะไบเหล็กเนี่ยโรยไปทั่วกระดาษเลยเสร็จแล้วเราก็กระเทาะให้กระดาษให้ผงตะไบเหล็กมันเคลื่อนที่ได้เราจะพบว่าผงตะไบเหล็กเนี่ยมันมากองกันอยู่ตรงส่วนปลายนี้แสดงว่าตรงส่วนปลายเนี่ยมันแสดงอำนาจแม่เหล็กได้สูงที่สุดเลยใช่ไหมล่ะเราจะเรียกว่าตรงส่วนปลายทั้ง2ส่วนเนี่ยเรียกว่าขั้วแม่เหล็กครับเพราะมันแสดงอำนาจแม่เหล็กได้สูงที่สุดอย่างอันนี้เป็นแม่เหล็กลูกแท่งใช่ไหมขั้วแม่เหล็กมันจะอยู่ส่วนปลายทั้ง2อันครับส่วนแม่เหล็กลูกอานม้าหรือเกือกม้าอันนี้เนี่ยขั้วแม่เหล็กมันจะอยู่ปลายทั้ง2ฝั่งอันนี้เช่นกันครับอันนี้ก็คือขั้วแม่เหล็กตัวขั้วแม่เหล็กเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ประเภทอันนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือขั้วเหนือกับขั้วใต้ขั้วเหนือก็คือ N ขั้วใต้ก็คือ S แล้วก็เมื่อนำแม่เหล็ก2แท่งเนี่ยมาวางใกล้กันจะพบว่าขั้วที่เหมือนกันก็จะผลักกันกับขั้วที่ต่างกันก็จะดูดกันอันนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่ทุกคนแล้วเนาะแม่เหล็กขั้วเหมือนกันจะผลักกันขั้วที่ต่างกันจะดูดกันโอเคนะครับจบหัวข้อที่1ไปอย่างรวดเร็วครับมาดูหัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2คือเรื่องสนามแม่เหล็กโลกและก็เข็มทิศครับมาดูเรื่องสนามแม่เหล็กโลกก่อนสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันคืออะไรคือเราต้องรู้ก่อนว่าครับคือเราต้องรู้ก่อนว่าโลกเราเนี่ยทำตัวเสมือนมีเข็มทิศขอโทษทำตัวเสมือนมีแท่งแม่เหล็กแท่งใหญ่เนี่ยวางตัวตามแนวแกนโลกเลยครับมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแกนโลกครับอันนี้คือแท่งแม่เหล็กแท่งใหญ่ๆครับที่วางตัวตามแนวแกนโลกครับโดยมันจะต่างกับขั้วเหนือภูมิศาสตร์นิดนึงคือขั้วใต้ของแม่เหล็กโลกเนี่ยขั้วใต้ของแม่เหล็กโลกที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ทิศเหนือภูมิศาสตร์ครับส่วนขั้วเหนือของแม่เหล็กโลกมันจะอยู่ที่ทิศใต้ภูมิศาสตร์ครับมันจะสลับกันนะขั้วใต้แม่เหล็กอยู่ที่ทิศเหนือภูมิศาสตร์หรือแถวๆขั้วโลกเหนือแหละส่วนขั้วเหนือของแม่เหล็กจะอยู่ที่ทิศใต้ภูมิศาสตร์หรือแถวๆขั้วโลกใต้จะสลับกันโดยไอ้ขั้วเหนือขั้วใต้แม่เหล็กกับขั้วใต้ขั้วเหนือของภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่เยื้องๆกันเล็กน้อยครับอย่างเช่นถ้าดูด้านบนเนี่ยมันก็คือขั้วเหนือภูมิศาสตร์ใช่ไหมมันก็คือขั้วใต้แม่เหล็กกันแหละมันจะอยู่เยื้องๆกันนิดนึงมันจะไม่อยู่ตรงกันเป๊ะเลยเพราะว่าไอ้แท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะไม่ได้วางตัวตามแนวแกนโลกเป๊ะมันจะทำมุมกับแกนโลกประมาณเนี่ยครับ11.5 องศามันไม่เป๊ะเลยมันก็เป็นผลให้ขั้วเหนือภูมิศาสตร์กับขั้วใต้แม่เหล็กไม่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับขั้วใต้ภูมิศาสตร์กับขั้วเหนือแม่เหล็กไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำก็คือขั้วใต้มันต้องอยู่ตรงทิศเหนือตลอดนะส่วนขั้วเหนือมันต้องอยู่ทิศใต้ตลอดอย่าลืมนะอย่าให้เขาหลอกโอเคนะครับไปต่อกันต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องเข็มทิศครับเข็มทิศเนี่ยมันเกิดจากการที่ถ้าเกิดเราเอาแท่งแม่เหล็กเปล่าๆแท่งหนึ่งเนี่ยเอาผูกด้วยเส้นได้นะครับเสร็จแล้วยกเส้นได้นั้นขึ้นให้แท่งแม่เหล็กเนี่ยลอยตัวอิสระในอากาศเราจะพบว่าขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะชี้ไปทางทิศเหนือตลอดเลยส่วนขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะชี้ไปทางทิศใต้ตลอดเลยไอ้หลักการเนี้ยมันก็จะทำให้เรามาประดิษฐ์เข็มทิศได้ครับเข็มทิศมันก็คือแท่งแม่เหล็กแหละครับที่วางให้บนแกนหมุนที่หมุนได้คล่องมันก็สามารถบอกทิศเราได้ว่าอันไหนทิศเหนืออันไหนทิศใต้อันนี้ก็คือเรื่องของเข็มทิศครับต่อมาเป็นหัวข้อที่3ละหัวข้อที่3คือเรื่องเส้นแรงแม่เหล็กแล้วก็สนามแม่เหล็กครับหัวข้อที่3เนี่ยสำคัญมากครับถ้าเราอยากจะทำโจทย์ได้หัวข้อที่3เนี่ยเราต้องเข้าใจเส้นแรงแม่เหล็กมาดูเส้นแรงแม่เหล็กกันก่อนเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันคือเส้นสมมุติขึ้นมาเพื่อแสดงสนามแม่เหล็กที่จุดต่างๆครับการที่เราจะเห็นเส้นแรงชัดเจนเนี่ยมันจะมีการทดลองครับชื่อว่า
การทดลองแม่เหล็กกับตะไบเหล็กครับคือถ้าเราแม่เหล็กมาเอากระดาษมาโปะแม่เหล็กข้างบนนะครับแล้วผงตะไบเหล็กมาโรยบนกระดาษนั้นเนี่ยแล้วกระทุ้งให้ผงตะไบเหล็กเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้แล้วก็จะพบว่าผงตะไบเหล็กเนี่ยมันเรียงตัวกลายเป็นเส้นอย่างเงี้ยเยอะๆมากครับเห็นไหมมันมีเส้นเยอะเลยอย่างเงี้ยไอ้เส้นตัวเนี้ยมันเป็นตัวแทนของเส้นแรงแม่เหล็กครับมันคือเส้นที่สมมติขึ้นมาเพื่อแสดงสนามแม่เหล็กที่จุดต่างๆครับเห็นไหมเป็นเส้นเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เส้นครับมันมีทิศทางด้วยเขาจะกำหนดทิศเส้นแรงแม่เหล็กว่ามันจะต้องพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอครับจะมีนะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอครับสำคัญมากนะอย่าลืมนะพุ่งจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอส่วนอันนี้ข้างล่างนี้เป็นรูปครับที่เอาแม่เหล็กรูปแท่งกับแม่เหล็กรูปอ่านม้าแม่เหล็กรูปเกือกม้าเนี่ยมาโชว์เส้นแรงให้ดูส่วนแม่เหล็กรูปแท่งเนี่ยที่อยากให้เราจำไปเลยว่าเส้นแรงเนี่ยมันมีรูปร่างเป็นยังไงครับอันเนี้ยพี่อยากให้เราจำไปเลยว่าเส้นแรงของแม่เหล็กรูปแท่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก็สังเกตดูมันก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือขับเข้าสู่ขั้วใต้ขั้วเหนือกับเข้าสู่ขั้วใต้อย่างเงี้ยมันจะเป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนปลายตรงนี้มันจะกลายเป็นเหมือนแบบพุ่งออกไปแต่ว่ามันจะเป็นโค้งอ้อมมาแบบนี้ครับเป็นอีกเส้นหนึ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้พูดง่ายๆคือมันเป็นเส้นโค้งที่โค้งกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับซึ่งมันพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้อันนี้อยากให้จำไปเลยนะส่วนแม่เหล็กรูปเกือกม้าอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆไม่ต้องจำก็ได้มันก็เส้นแรงก็เป็นรูปคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าก็เช่นเดิมครับมันก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เหมือนเดิมสำคัญมากนะมันต้องพุ่งจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอโอเคผ่านไปครับเรื่องเส้นแรงมาดูเรื่องเข็มทิศกับเส้นแรงแม่เหล็กครับเรื่องเข็มทิศกับเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเข็มทิศมาวางไว้เฉยๆเนี่ยเราก็จะพบว่าขั้วเหนือของเข็มทิศเนี่ยมันก็จะชี้ไปที่ทิศเหนือตลอดขั้วใต้เข็มทิศก็จะชี้ไปที่ทิศใต้ตลอดถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันจะประพฤติตัวต่างกันไปเมื่อเอาเข็มทิศเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆกับแท่งแม่เหล็กครับโดยไอ้ขั้วเหนือเข็มทิศเนี่ยเมื่อวางใกล้ๆกับแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะชี้ไปตามทิศของเส้นแรงเสมออย่างเช่นถ้าพี่พิจารณาเส้นแรงเส้นนี้นะครับเส้นแรงเส้นนี้เส้นแรงแม่เหล็กก็จะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอใช่ไหมล่ะก็จะเส้นแบบนี้ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับสมมติว่าพี่เอาเข็มทิศมาวางไว้ตรงนี้ขั้วเหนือของเข็มทิศเนี่ยมันก็ต้องชี้ไปตามทิศลูกศรครับคือชี้ตามทิศเส้นแรงแม่เหล็กครับคือเส้นนี้ถ้าเอาเข็มทิศมาวางไว้เช่นนี้เส้นนี้เหมือนขอโทษถ้าเอาเข็มทิศมาวางไว้ตรงนี้เข็มทิศเนี่ยมันก็จะชี้ไปตามทิศของเส้นแรงครับขั้วเหนือชี้ไปตามทิศของเส้นแรงก็คือตรงนี้เป็นเหมือนกันทุกๆจุดเลยครับถ้าเอาวางจุดไหนขั้วเหนือจะชี้ไปตามทิศเส้นแรงเสมอไม่ว่าจะเป็นจุดไหนในบริเวณนี้โอเคนะครับนี่สำคัญมากนะขั้วเหนือของเข็มทิศจะชี้ไปตามทิศเส้นแรงเสมอโอเคนะครับนี่การดอกจันไว้เลยพี่ใส่กรอบไว้โอเคนะครับต่อไปเป็นเรื่องสนามแม่เหล็กครับสนามแม่เหล็กเรารู้จักเส้นแรงแล้วเรารู้จักเข็มทิศกับเส้นแรงแล้วเรามาดูสนามแม่เหล็กครับสนามแม่เหล็กเนี่ยคือบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็กพุ่งผ่านครับแค่นี้เองพอแล้วสนามแม่เหล็กบริเวณไหนที่มีเส้นแรงแม่เหล็กบริเวณนั้นมีสนามแม่เหล็กครับโดยเราสามารถหาทิศสนามแม่เหล็กที่จุดใดๆได้โดยการลากเส้นสัมผัสเส้นแรงณจุดนั้นครับสมมุติว่าพี่มีเส้นแรงแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือเส้นแรงของพี่นะถ้าพี่อยากจะหาสนามแม่เหล็กที่จุดเนี้ยตรงเส้นแรงตรงเนี้ยพี่ก็แค่ลากเส้นสัมผัสเส้นแรงแม่เหล็กครับมันก็คือเส้นนี้อันเนี้ยเราก็จะได้ทิศสนามแม่เหล็กมาแล้วก็จะทิศไปทางนี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นวิธีการหาทิศของสนามแม่เหล็กครับโอเคนะครับผ่านไปต่อไปจะเป็นตัวอย่างโจทย์แล้วครับมาดูตัวอย่างข้อที่1กันเลยตัวอย่างที่1เนี่ยเขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยเข็มทิศจะวางตัวตามแนวทิศเหนือใต้เสมอแต่เมื่อนำเข็มทิศมาวางไว้ใกล้ๆกับกึ่งกลางแท่งแม่เหล็กที่ตำแหน่งดังรูปเนี่ยก็เป็นตำแหน่งกึ่งกลางนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งกึ่งกลางถามว่าเข็มทิศเนี่ยจะชี้ในลักษณะใด
นนี้เราก็ต้องนี่ขอเลื่อนลงไปนิดหนึ่งนะให้มันเห็นทั้งข้ออันนี้เป็นกึ่งกลางนะครับที่ก็บอกไปแล้วว่าเข็มทิศเนี่ยเมื่อวางใกล้ๆแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะชี้ไปตามทิศเส้นแรงแม่เหล็กณจุดนั้นเสมอถูกไหมเราก็ต้องวาดเส้นแรงแม่เหล็กที่จุดนั้นก่อนเส้นแรงแม่เหล็กที่จุดนี้เนี่ยเนื่องจากมันพุ่งออกจากขั้วเหนือใช่ไหมเส้นแรงเนี่ยกลับเข้าสู่ขั้วใต้แล้วตรงนี้มันเป็นจุดกึ่งกลางพอดีแสดงว่าเส้นแรงเนี่ยมันก็ต้องขนานกับแนวแกน x ที่เขาวาดให้ดีๆก่อนแล้วกันนี่วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ช่างมันเถอะคือกึ่งกลางเนี่ยเส้นแรงมันต้องขนานกับแนวแกน x ครับซึ่งมันก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือกลับเข้าสู่ขั้วใต้อย่างนี้นี่คือทิศเส้นแรงแสดงว่าตรงเข็มทิศที่อยู่เนี่ยเส้นแรงมันก็จะพุ่งขนานแกน x ไปด้านขวาอย่างนี้เห็นไหมฉะนั้นก็เข็มทิศก็ต้องเอาขั้วเหนือเนี่ยชี้ไปด้านขวาด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือต้องเป็นข้อ4ครับชี้ไปด้านขวาโอเคนะครับผ่านไปดูตัวอย่างที่2ครับตัวอย่างที่2เขาถามว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีลักษณะตามข้อใดเขาให้ข้างบนเนี่ยเป็นขั้วเหนือภูมิศาสตร์ให้ข้างบนเป็นขั้วเหนือภูมิศาสตร์อย่างที่บอกไปไอ้ตรงแท่งแม่เหล็กโลกที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะสลับกับไอ้ขั้วตรงภูมิศาสตร์ใช่ไหมขั้วเหนือภูมิศาสตร์ก็คือขั้วใต้ของแม่เหล็กเพราะฉะนั้นไอ้ข้อ3ข้อ4ตัดไปเลยเพราะว่ามันต้องเป็นขั้วใต้แม่เหล็กที่อยู่ข้างบนใช่ไหมทีนี้มาดูข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2เนี่ยก็ต่างกันที่ทิศของเส้นแรงแม่เหล็กเฉยๆเส้นแรงแม่เหล็กที่บอกไปแล้วว่าต้องพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ผิดเพราะมันพุ่งออกจากขั้วใต้เข้าสู่ขั้วเหนือไงเราก็ต้องตอบข้อ1ครับพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องโอเคนะผ่านไปครับข้อนี้ไม่มีอะไรครับค่อนข้างง่ายครับข้อนี้มาอยู่ข้อที่3ครับข้อ3เขาบอกว่าจากภาพเนี่ยแสดงลักษณะของเส้นสนามแม่เหล็กที่เกิดจากแท่งแม่เหล็ก2แท่งเขาให้หาว่า A B C D เนี่ยเป็นขั้วอะไรเราก็ใช้หลักการเหมือนเดิมครับเส้นแรงพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้แสดงว่าที่ไหนจุดไหนเนี่ยที่เส้นแรงพุ่งออกอันนั้นก็คือขั้วเหนือจุดไหนที่เส้นแรงพุ่งเข้าอันนั้นก็คือขั้วใต้ครับแล้วก็ดูเราจะเห็นว่าจุด D กับ C เนี่ยเส้นแรงพุ่งออกใช่ไหมแสดงว่าจุด D กับ C เนี่ยเป็นขั้วเหนือในทางกลับกันเราเห็นจุด A กับ D เนี่ยเส้นแรงพุ่งเข้าแสดงว่าจุด A กับ D เนี่ยก็เป็นขั้วใต้เราก็จะได้ละ D กับ C เนี่ยเป็นเหนือแน่นอนเพราะเส้นแรงพุ่งออก A กับ D เป็นใต้เพราะเส้นแรงพุ่งเข้าก็จะตอบว่าB กับ C เป็นขั้วเหนือ A กับ D เป็นขั้วใต้ข้อ3ครับอันนี้ก็คือคำตอบโอเคถ้าเสร็จแล้วเราไปดูหัวข้อที่4กันเป็นหัวข้อที่ออกบ่อยที่สุดในข้อสอบ O-NET ถ้ามีเรื่องแม่เหล็กมันต้องออกเรื่องนี้แน่นอนเรื่องที่4ครับแรงที่กระทำบนประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กครับอันดับแรกก่อนที่เราจะไปพิจารณาแรงที่กระทำบนประจุเนี่ยเรามาดูสัญลักษณ์ใช้แทนสนามแม่เหล็กกันครับมันมีอยู่2แบบครับสัญลักษณ์ที่ใช้แทนสนามแม่เหล็กอันนี้ที่เป็นกากบาทเยอะๆอย่างนี้ครับเขาจะแทนสนามแม่เหล็กที่พุ่งเข้ากระดาษนะครับกระดาษน้องก็คืออยู่ตรงหน้าน้องครับมันก็คือพุ่งออกจากตัวน้องนั่นเองเข้าสู่กระดาษส่วนอันนี้ที่เป็นจุดอย่างเงี้ยจุดดำๆเยอะๆเนี่ยมันแทนสนามแม่เหล็กที่พุ่งออกจากกระดาษครับหรือพุ่งหาตัวน้องนั่นเองนะครับมี2แบบถ้าเป็นกากบาทก็คือพุ่งเข้ากระดาษถ้าเป็น
เป็นจุดๆนี้คือพุ่งออกจากกระดาษครับมันก็มีวิธีการจำง่ายๆอยู่เพราะว่าไอสัญลักษณ์เนี้ยมันเกิดมาจากลูกศรธนูครับเขาเรียนแบบมาจากลูกศรธนูครับลูกศรธนูเนี่ยมันก็จะมีปลายแหลมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงปลายของมันเนี่ยก็จะมีผู้อย่างนี้วาดรูปไม่สวยอย่างนี้ดูสภาพนะถ้าเกิดเรามองตรงนี้นะถ้าเกิดเรามองตรงนี้มันก็คือเป็นลูกศรที่พุ่งเข้าหาตาเราใช่ไหมมันก็เหมือนลูกศรเนี่ยที่พุ่งออกจากกระดาษเนี่ยที่เป็นจุดดำๆตรงเนี้ยถ้าเรามองลูกศรธนูจากทางเนี้ยเราก็เห็นแบบปลายแหลมของมันใช่ไหมเขาก็เลยแทนปลายแหลมของมันเนี่ยด้วยจุดดำๆนี้ไงเห็นปะแต่ถ้าเรามองลูกศรธนูจากทางนี้ เราจะเห็นตรงผู้มันใช่ไหมตรงผู้เนี่ยเราจะเห็นคล้ายๆเป็นกากบาทเนี่ยครับเขาก็เลยเอาเครื่องหมายกากบาทเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่แทนสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหากระดาษหรือพุ่งออกจากตาเรานั่นเองอันนี้ก็คือลูกศรธนูเอามาใช้พิจารณาเป็นสัญลักษณ์2แบบนี้ได้มันกำเนิดมาจากลูกศรธนูครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการจำไม่ง่ายโอเคผ่านไปมาดูแรงที่กระทำบนประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเลยครับมันจะมีนิยามอยู่ว่าเมื่อวัตถุที่มีประจุไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กจะเกิดแรงกระทำต่อวัตถุนั้นดังรูปเนี่ยก็คือสมมติว่าเรามีวัตถุประจุบวก Q อย่างนี้เป็นวัตถุที่ประจุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ในสนามแม่เหล็กมันก็จะเกิดแรงกระทำต่อประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเป็นแรง F ขึ้นไปอย่างนี้ดังรูปซึ่งแรงที่กระทำนั้นเนี่ยมันจะมีทิศตั้งฉากกับความเร็วเสมอครับแรงที่กระทำนั้นน่ะจะมีทิศตั้งฉากกับความเร็วเสมอครับและมันจะส่งผลให้ประจุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมครับแรงนี้มันจะทำให้ประจุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมครับโดยพี่จะมีหมายเหตุนิดนึงคือเดี๋ยวค่อยพูดหมายเหตุก็ได้เรามาดูหาทิศของแรงก่อนการหาทิศของแรงคือเราสามารถหาทิศของแรงที่กระทำเนี่ยได้จากสมการ F เท่ากับ QV cross B สมการนี้สำคัญมากครับตีกรอบไปเลยสำคัญมาก F เท่ากับ QV cross B เราสามารถหาทิศของแรงได้จากสมการนี้นะส่วนขนาดของแรงเนี่ยหาได้จากสมการ F เท่ากับ QVB sin เซต้าครับเมื่อมุมเซต้าเนี่ยมันเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ V กับ B อันเนี้ยพี่ไม่เน้นไม่ค่อยออกสอบโอเน็ตเขาไม่ค่อยให้เราหาขนาดกันหรอกส่วนหมายเหตุที่พี่จะพูดเมื่อกี้ก็คือถ้าประจุเนี่ยมันเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็กหรือว่าความเร็วเนี่ยเคลื่อนที่ขนานก็คือความเร็วมันขนานกับสนามแม่เหล็กไอตัวสนามแม่เหล็กเนี่ยเขาจะย่อว่าตัว B นะพี่ลืมบอกไปตัว B ถ้าประจุเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็กหรือความเร็วขนานกับตัว B ตัวเนี้ยแรงที่กระทำจะเป็นศูนย์ครับจะไม่มีแรงกระทำเลยนะจะไม่มีแรงกระทำเลยนะครับทีนี้โจทย์ที่ข้อสอบ O-NET เนี่ยชอบเล่นเนี่ยมันจะเป็นการหาทิศของแรงที่กระทำต่อประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กครับวิธีการหาแรงกระทำเนี่ยวิธีการหาทิศของแรงเนี่ยเราต้องทำการ cross vector จาก v ไป b ครับต้องทำการ cross vector จาก v ไป b นะเราจะมีขั้นตอนอย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังก่อนนะถ้าเป็นประจุบวกเนี่ยให้ใช้มือขวาครับมือขวาของน้องนะแต่ถ้าเป็นประจุลบเนี่ยให้ใช้มือซ้ายครับถ้าเป็นประจุบวกให้ใช้มือขวาถ้าประจุเป็นลบให้ใช้มือซ้ายครับเสร็จแล้วให้ใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วครับใช้4นิ้วชี้ตามทิศความเร็วครับเสร็จแล้วก็กำ4นิ้วเนี่ยตามทิศสนามแม่เหล็กครับแล้วนิ้วโป้งเนี่ยจะชี้ทิศของแรงครับเอาใหม่นะถ้าเป็นประจุบวกใช้มือขวาถ้าเป็นประจุลบเนี่ยใช้มือซ้ายเสร็จแล้วให้เราใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วครับเสร็จแล้วก็กำ4นิ้วเนี่ยตามทิศสนามแม่เหล็กเราจะได้นิ้วโป้งเนี่ยชี้เป็นทิศของแรงนั้นครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู4ตัวอย่างนะครับทีนี้น้องสมมติว่าอันเนี้ยคือกระดาษของน้องเลยนะอันเนี้ยคือกระดาษของน้องหน้ากล้องพี่เนี่ยคือกระดาษของน้องพี่จะทำตัวอย่างบนซ้ายก่อนตัวอย่างบนซ้ายสนามแม่เหล็กมันพุ่งเข้าหากระดาษถูกไหมประจุเป็นประจุบวกเพราะฉะนั้นพี่ต้องใช้มือขวาครับพี่ก็ต้องใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วก่อนครับมันไปด้านขวาก็ชี้ไปด้านขวาครับเสร็จแล้วก็กำเข้าหากระดาษเพราะสนามแม่เหล็กมันพุ่งเข้าหากระดาษใช่ไหมครับเราก็กำเข้าหากระดาษครับกำอย่างนี้
เราก็จะได้นิ้วโป้งเนี่ยชี้ทิศของแรงครับก็คือทิศขึ้นครับเราจะได้ทิศของแรงอันแรกสุดคือทิศขึ้นนี่ครับมาดูบนขวาครับบนขวาเป็นประจุลบเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือซ้ายเราก็ใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามโทษครับขอโทษเป็นประจุลบใช้มือซ้ายเราก็ใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วครับถ้าสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าเนี่ยเราคว่ำมือไว้ก่อนเลยครับเราคว่ำมือไว้ก่อนเลยนะใช้4นิ้วชี้ตามทิศความเร็วเสร็จแล้วก็สนามกำตามทิศสนามแม่เหล็กครับสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าแล้วก็กำเข้าครับเราจะได้นิ้วโป้งเนี่ยได้ทิศของแรงก็ทิศลงถูกไหมทิศลงเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แรงอันนี้เป็นทิศลงต่อมารูปร่างซ้ายครับรูปร่างซ้ายเป็นประจุบวกเราก็ต้องใช้มือขวาครับเราใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วเหมือนเดิมครับสนามแม่เหล็กพุ่งออกเราหงายมือรอไว้เลยครับเสร็จแล้วก็กำตามที่สนามแม่เหล็กกันพุ่งออกแล้วก็กำออกครับเราก็จะได้นิ้วโป้งเป็นทิศของแรงครับก็คือทิศลงแรงมันจะทิศลงครับอันนี้เขียนเอียงไปหน่อยต่อมาอันสุดท้ายอันที่4อันนี้เป็นประจุลบเราก็ต้องใช้มือซ้ายครับเราก็ใช้มือแล้วเราก็ใช้4นิ้วเนี่ยชี้ตามทิศความเร็วเหมือนเกิดชี้ตามทิศความเร็วเหมือนเดิมครับโทษทีสนามแม่เหล็กพุ่งออกเราหงายมือรอไว้เลยครับเสร็จแล้วเราก็กำตามสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกแล้วก็กำออกครับเราก็ได้นิ้วโป้งเนี่ยทิศขึ้นก็คือแรงมันได้ทิศขึ้นครับก็เราจะได้แรงไปทิศขึ้นละอันนี้โอเคนะอันนี้ก็คือวิธีการ cross vector ครับ4แบบที่เอามาเป็นตัวอย่างให้เรา cross ดูแต่เนื่องจากพี่ต้อง cross หน้ากล้องเนี่ยมันจะ cross ยากไปหน่อยโจทย์บางข้อเนี่ยพี่จะฝากเราไป cross เองนะเพราะว่าถ้าพี่ cross หน้ากล้องเนี่ยมันจะทำให้พี่งงมากนะโอเคไหมครับโอเคเมื่อเรารู้วิธีการ cross vector หาทิศของแรงแล้วเนี่ยเรามาดูตัวอย่างโจทย์เลยครับดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่4เลยข้อที่4เขาบอกว่าอนุภาคโปรตอนเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในทิศขนานกับสนามแม่เหล็กซึ่งมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษครับมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนเนี่ยจะเป็นอย่างไรอ่านดีๆนะเขาบอกอนุภาคโปรตอนเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในทิศทางขนานกับสนามแม่เหล็กนะแสดงว่าความเร็วของมันเนี่ยสนามขนานกับสนามแม่เหล็กพี่ถามหน่อยถ้าความเร็วขนานกับสนามแม่เหล็กมันจะมีแรงปะไม่มีถูกปะแรงก็ต้องเป็น0ถูกไหมเขาถามว่าแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอนเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีแรงกระทำของมันโปรตอนมันก็ต้องวิ่งต่อไปเส้นตรงด้วยความเร็วคงตัวไงซิกมา f เท่ากับ0ถูกไหมก็ตอบข้อ1เลยเพราะไม่มีแรงกระทำมันก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆด้วยความเร็วคงตัวโอเคนะครับข้อ1อันนี้เป็นโจทย์หลอกครับเพราะว่าเขาบอกว่าให้มันวิ่งขนานกับสนามแม่เหล็กซึ่งจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยจะไป cross vector กันซึ่งมันไม่ใช่นะครับก็แรงกระทำเป็น0นะข้อนี้ต่อมาข้อที่5เขาบอกว่าบริเวณพื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอซึ่งมีทิศพุ่งออกตั้งฉากกับกระดาษทั้งลูกข้อใดต่อไปนี้จะทำให้อนุภาคโปรตอนเนี่ยเบนเข้าหาด้าน AB ได้ก็มาดูข้อที่1กันเลยครับเขาบอกว่าเขายิงอนุภาคโปรตอนเนี่ยเข้าไปในบริเวณจากด้าน AD ในทิศตั้งฉากกับเส้น AD ครับก็คือเขายิงไปในทิศทางนี้แหละครับยิงเข้ามาในทิศทางนี้ตั้งฉากกับเส้น AD โปรตอนเป็นประจุบวกใช่ไหมก็ยิงไปทิศทางนี้แล้วก็มา cross vector หาแรงที่กระทำต่อประจุที่วิ่งในสนามแม่เหล็กเลยอันนี้ที่ฝากน้องไป cross เองนะน้องจะพบว่าเวกเตอร์ของแรงที่กระทำต่อประจุในกรณีนี้เนี่ยมันจะทิศลงอันนี้คือช้อยที่1นะอันนี้คือโปรตอนช้อยที่1มันทิศลงครับแสดงว่าถ้าเกิดแรงมันทิศลงเนี่ยมันก็ไม่มีสิทธิ์ไปเบนเข้าหาด้าน AB ได้ใช่ไหมมันมีแต่จากเบนออกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเลยเพราะมันเบนออกจากด้าน AB มาดูข้อที่2กันข้อที่2เขาบอกว่ายิงอนุภาคโปรตอนเนี่ยเข้าไปในบริเวณจากทางด้าน BC ในทิศตั้งฉากกับเส้น BC
ก็คือเขายิงมาด้านนี้แหละครับด้วยความเร็วมาทิศนี้พี่ก็เหมือนเดิมฝากน้องไป cross เองก็น้องไป cross เสร็จเนี่ยน้องจะได้แรง F เนี่ยทิศขึ้นครับแรง F ทิศขึ้นเนี่ยก็มันก็สามารถทำให้ไอประจุโปรตอนเนี่ยเบนเข้าหา AB ได้ถูกไหมโดยฉะนั้นข้อเนี้ยก็ตอบข้อ2เลยครับส่วนพี่จะทำข้อต่อไปให้ดูนะข้อ3เขาบอกว่ายิงอนุภาคโปรตอนเนี่ยเข้าไปในบริเวณจากทางด้าน AD ครับในแนวขนานกับเส้น AC เส้น AC คือเส้นแทงมุมของไอสี่เหลี่ยมเนี่ยเส้นนี้ไงยิงเข้าไปทางด้าน AD ก็ยิงมาประมาณนี้ถูกไหมความเร็วมันประมาณนี้น้องไป cross vector เองนะน้องจะได้ว่าแรงมันเนี่ยทิศทางของแรงเนี่ยมันจะเยื้องลงมาด้านนี้มันจะเยื้องลงมาทางด้านซ้ายนี่คือทิศทางของแรงครับส่วนข้อที่4เขายิงประจุบวกยิงโปรตอนเข้าไปในบริเวณด้าน BC ในแนวขนานกับเส้น DB ก็คือเส้นทยางมุม DB ตรงนี้แหละเขายิงขนานกับเส้นนี้ก็คือยิงเข้าไปตามนี้ความเร็วทิศนี้น้องไป cross เองนะน้องจะได้แรงเนี่ยทิศลงไปทางด้านขวาทิศนี้ซึ่งจากดูจากข้อ3เนี่ยแรงมันทิศลงเหมือนกันดูกับสีเหลืองนะสีเหลืองคือช้อย3แรงมันทิศลงเนี่ยมันก็ทำให้อนุภาคเนี่ยเบนออกจากด้าน AB แน่นอนข้อ4ก็เช่นกันช้อยข้อ4ก็แรงทิศลงมันทำให้อนุภาคเบนออกจากด้าน AB เช่นกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2ข้อเดียวครับโอเคนะครับไปต่อเลยดูข้อต่อไปครับข้อ6เนี่ยเป็นประยุกต์นิดหนึ่งจากอนุภาคธรรมดาเขาเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วเขาบอกว่าวางลวดไว้ในสนามแม่เหล็กดังรูปเมื่อให้กระแสไฟฟ้าเข้ามาในเส้นตัวนำเนี่ยจะเกิดแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำต่อลวดในทิศทางใดคือน้องต้องรู้ก่อนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยพี่ต้องบอกน้องก่อนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันคือประจุบวกที่เคลื่อนที่ครับมันคือประจุบวกที่เคลื่อนที่นะครับเรามองมันเป็นประจุบวกที่เคลื่อนที่ได้เลยเขาถามว่าเส้นลวดตัวนำเนี่ยจะเกิดแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำต่อลวดในทิศทางใดเราต้องมาดูทิศของกระแสไฟฟ้าครับอันนี้แบตเตอรี่มันเป็นขั้วบวกใช่ไหมอันนี้แบตเตอรี่ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบใช่ไหมกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องไหลจากขั้วบวกออกมาทางนี้ไหลมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับไหลตามแท่งนี้มาแล้วก็กลับเข้าสู่ขั้วลบอย่างนี้กลับเข้าสู่ขั้วลบไปจ้ะซึ่งพี่บอกแล้วว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันคือประจุบวกที่เคลื่อนที่ครับเหมือนในสายไฟบ้านเรานี่แหละสายไฟบ้านเราก็มีกระแสไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมล่ะก็คือเป็นประจุบวกที่เคลื่อนที่ตลอดเลยอันนี้ก็เรามองเป็นประจุบวกได้เลยนะเป็นประจุบวกที่กำลังมีความเร็วในทิศนี้อยู่มองเป็นแบบนี้ได้เลยพี่ขอพิจารณาประจุตรงนี้แล้วกันนะตรงบริเวณนี้เนี่ยมันอยู่ตรงแท่งแม่เหล็กใช่ไหมขั้วเหนือขั้วใต้อย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็บอกไปแล้วว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันจะพุ่งจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้เสมอใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยสมมติว่าเป็นกึ่งกลางแล้วกันไอสนามแม่เหล็กตรงเนี้ยมันก็ต้องพุ่งออกตรงๆขนานกับแนวแกน x มาตรงนี้เลยอันนี้คือสนามแม่เหล็กพุ่งออกตรงๆมาเลยทำให้ประจุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กขึ้นมันก็จะเกิดแรงขึ้นถูกไหมล่ะพี่ขอวาดแยกออกมาเป็นในภาพบนซ้ายนี่นะเป็นประจุบวกแล้วก็มีความเร็วในทิศตามกระแสไฟฟ้าคือทิศนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีสนามแม่เหล็กที่ตัดผ่านประจุนี้ตรงขนานแกน x คือตรงนี้พี่ฝากเราลองไปคอสดูเพราะพี่คอสหน้ากล้องเนี่ยไม่ไหวพี่งงมากก็ฝากไปคอสดูเราจะได้ทิศของแรงเนี่ยเป็นทิศขึ้นครับเราจะได้แรงที่กระทำต่ออนุภาคในทิศขึ้นก็เขาถามว่าแรงที่กระทำต่อเส้นลวดเนี่ยเป็นทิศทางใดก็คือเป็นทิศทางเดียวกับแรงที่กระทำต่ออนุภาคแหละครับเพราะว่าอนุภาคเนี่ยมันอยู่ในเส้นลวดถูกไหมถ้าแรงที่กระทำต่ออนุภาคทิศขึ้นแรงที่กระทำในเส้นลวดก็ทิศขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อ4ครับทิศขึ้นด้านบนครับข้อนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นประจุบวกที่เคลื่อนที่เสร็จแล้วเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ตรงบริเวณเนี้ยมันมีสนามแม่เหล็กอยู่ซึ่งพุ่งขนานกับแกน x เสร็จแล้วสิ่งที่เรารู้อย่างคือเราต้อง cross vector เป็นเพื่อหาทิศของแรง
เราก็จะทำข้อนี้ได้ถือว่าเป็นข้อประยุกต์อีกข้อหนึ่งครับโอเคนะครับสำหรับข้อนี้ต่อไปครับเป็นข้อที่7ครับไปต่อเลยข้อที่7ก็เป็นลวดแต่แนวคล้ายๆเดิมเลยนี่ขอซูมออกนิดนึงซูมออกเขาบอกว่าเส้นลวดโลหะ AB เนี่ยกำลังตกลงมาในแนวดิ่งครับขณะที่เส้นลวดดังกล่าวเนี่ยกำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ขั้วเหนือของแม่เหล็กดังรูปอิเล็กตรอนในเส้นลวดโลหะเนี่ยจะมีสภาพอย่างไรก็ถามอิเล็กตรอนในเส้นลวดโลหะใช่ไหมพี่ก็เขียนเป็นอิเล็กตรอนเลยเขียนใหญ่ๆนี้เลยอิเล็กตรอนในเส้นลวดโลหะก็เส้นลวดมันกำลังตกในตามทิศแนวดิ่งใช่ไหมแสดงว่าอิเล็กตรอนซึ่งอยู่ในเส้นลวดโลหะเนี่ยมันก็มีความเร็วในทิศลงข้างล่างด้วยแล้วก็บริเวณไอ้ตรงกลางกึ่งกลางของขั้วเหนือตรงนี้เราก็จะพบว่าสนามแม่เหล็กมันก็จะพุ่งออกจากขั้วเหนือใช่ไหมมันก็จะพุ่งออกตรงๆนี้เลยครับมันจะพุ่งออกจากขั้วเหนือตรงๆอย่างนี้ตามแกน x อย่างนี้เลยครับตัดผ่านอิเล็กตรอนบริเวณนี้ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอิเล็กตรอนตรงนี้เนี่ยมันมีความเร็วทิศลงซึ่งกำลังวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กเนี่ยซึ่งมีทิศไปทางซ้ายตรงนี้นี่พี่ก็ฝากเราเข้าไป cross vector อีกรอบอิเล็กตรอนเป็นประจุลบใช่ไหมเราต้องใช้มือซ้าย cross ก็ cross vector จาก v ไป b นะเราจะได้ทิศของแรงเป็นทิศของแรงที่หามาแล้วเป็นทิศมาข้างหน้าอย่างนี้ครับทิศมาข้างหน้าแสดงว่าประจุอิเล็กตรอนเนี่ยก็ต้องเคลื่อนที่จาก A ไป B ใช่ไหมเพราะแรงมันดึงมาข้างหน้าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอิเล็กตรอนในเส้นโลหะจะมีสภาพอย่างไรก็ตอบว่าเคลื่อนที่จาก A ไป B ก็ตอบข้อ1ครับโอเคนะตอบข้อ1โอเคครับจบไปสำหรับข้อ7นะครับทีนี้มันจะมีขอโทษจะมีข้อ8ข้อ9ข้อ10เนี่ยที่พี่ยังข้อ8ข้อ9 2ข้อครับคือข้อ8ข้อ9เนี่ยมันจะปนกับเรื่องไฟฟ้าสถิตด้วยซึ่งเดี๋ยวพี่อู๋เนี่ยจะมาสอนถ้าเกิดน้องเรียนเรื่องไฟฟ้าสถิตกับพี่อู๋แล้วเนี่ยก็กลับมาทำข้อ8ข้อ9ในชีทพี่ด้วยนะเพราะว่ามันต้องอาศัยความรู้จากเรื่องไฟฟ้าสถิตอยู่พอน้องรู้เรื่องแล้วเนี่ยน้องก็น่าจะทำ2ข้อนี้ได้แล้วแหละที่ก็ให้เฉลยไปแล้วก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับเป็นโจทย์ประยุกต์ยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าผสม2เรื่องก็สำหรับส่วนแม่เหล็กก็จบลงแค่นี้แหละครับพี่ก็มีเรื่องที่จะสอนโอเน็ตในส่วนแม่เหล็กแค่นี้ก็เป็นการจบการติวโอเน็ตสำหรับโครงการทุนความรู้โดยบริษัท MFEC แค่นี้แหละครับสุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องทุกคนนะติดคณะที่ตัวเองหวังว่าอยากจะเข้าไว้ทำคะแนนในการสอบทุกที่ไม่ว่าจะเป็นแกดแพทโอเน็ต9วิชาอะไรให้ดีนะครับมีสมาธิในการอ่านหนังสือมีสมาธิในการทำข้อสอบขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ